ครงการผลิตไอ้น้ำและไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพเพื่อใช้ในกระบวนการผลิตเอทานอลบริษัทไทยรุ่งเรืองพลังงานจำกัดผลิตไอ้น้ำและไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพที่ได้จากระบบบำบัดน้ำกากสาช่วยประหยัดต้นทุนค่าพลังงานได้มากกว่า139ล้านบาทต่อปีนำน้ำเสียจากการผลิตเอทานอลน้ำกากสามาผลิตก๊าซชีวภาพด้วยระบบบำบัดน้ำเสียหรือบ่อหมักก๊าซชีวภาพแบบ Modified Cover Lagoon MCL กำลังการผลิต 6,600 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไอ้น้ำทดแทนน้ำมันเตาของบริษัทได้ 99.89% และผลิตไฟฟ้าทดแทนการใช้ไฟฟ้าของบริษัทได้ 84.48% เลือกใช้เทคโนโลยีที่ได้มาตรฐานทันสมัยและปลอดภัยรวมถึงเดินเครื่องบำรุงรักษาอย่างมีประสิทธิภาพทำให้การดำเนินงานของบริษัทได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 ISO 14001 และ OCHART 18001 สามารถผลิตก๊าซชีวภาพได้ 19.35 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งทดแทนน้ำมันเตาในการผลิตไอ้น้ำได้ 7 ล้านลิตร 99.89% และสามารถผลิตไฟฟ้าใช้เองได้ 13 กิกะวัตต์ 84.45%รวมมูลค่าพลังงานที่ประหยัดได้ 139.5 ล้านบาทต่อปี หรือเทียบเท่าการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณปีละ 198,000 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ใช้เงินลงทุนประมาณ 235.5 ล้านบาท มีอัตราผลตอบแทนการลงทุน IRR 53% และมีระยะเวลาคืนทุนประมาณ 2 ปี